สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการด็อกเตอร์ชาแนลนะครับ DOCTEI พบกับผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างหรือว่าหมอเต้ยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่หมอก่อนนะครับช่วงนี้นะครับประเทศไทยเรากำลังเข้าสู่ช่วงของหน้าฝนต่อหน้าหนาวแล้วนะครับหลายๆคนก็เริ่มเป็นไข้หวัดกันละอย่างพี่หมอวันนี้ก็มีอาการเจ็บคอนิดๆหน่อยๆนะครับเลยอยากจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องไข้หวัด RSV นะครับเพราะว่าเป็นที่ระบาดกันในช่วงนี้เลยโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กนะครับเชื้อไวรัส RSV คืออะไรนะครับเชื้อไวรัส RSV เนี่ยเป็นเชื้อไข้หวัดชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมีความสำคัญตรงที่ว่ามันสามารถทำให้เกิดอาการรุนแรงได้ในเด็กเล็กนะครับโดยเฉพาะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า5ปีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบการติดเชื้อเป็นกลุ่มเป็นจำนวนมากเลยนะครับอย่างเช่นน้องๆที่ไปโรงเรียนเนี่ยกลับมาก็ป่วยกันทั้งห้องเลยนะครับและอาการที่สำคัญของมันก็คือบางรายอาจจะมีอาการหนักได้นะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆอายุต่ำกว่า1ปีหรือว่าเด็กที่คลอดก่อนกำหนดเด็กที่มีโรคปอดหรือโรคหัวใจนะครับเหล่านี้เขามีโอกาสที่จะเกิดอาการหลอดลมฝอยอักเสบได้ทำให้มีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็อาการรุนแรงได้ครับRSV เป็นเชื้อไวรัสชนิดที่มีเปลือกหุ้มนะครับเป็นคำย่อนะย่อมาจากคำว่า respiratory syncytial virus โดยทั่วไปแล้วติดเชื้อได้ทั้งทางหายใจส่วนบนและก็ส่วนล่างนะครับอาการเนี่ยจะเป็นอยู่ประมาณ 1-2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับโดยทั่วไปแล้วอาการไม่รุนแรงนะครับเหมือนกับไข้หวัดทั่วไปแต่ในกลุ่มประชากรที่มีอายุน้อยๆนะครับมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการหลอดลมฝอยอักเสบได้รวมถึงกลุ่มคนสูงอายุครับก็อาจจะมีอาการรุนแรงได้เหมือนกับเด็กเล็กได้เช่นกันการติดเชื้อไวรัส RSV นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเมื่อร่างกายได้รับการติดเชื้อเข้ามาประมาณ 4-6 วันนะครับก็จะเริ่มแสดงอาการนะครับอาการโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะแยกไม่ได้จากไข้หวัดโดยทั่วไปเลยนะครับอาการเหมือนกับคนเป็นหวัดธรรมดาเลยแหละครับแต่รายไหนที่มีอาการรุนแรงซึ่งจะมีอาการจำเพาะก็คือเรื่องของการหอบเหนื่อยเนื่องจากว่ามีการติดเชื้อลงไปในปอดหรือหลอดลมฝอยอักเสบได้นะครับรายเหล่านี้เนี่ยก็จะมีอาการหายใจเร็วหอบเหนื่อยอาการอื่นๆก็ได้แก่ไข้ไอจามมีเสมหะนะครับการร้องไห้ร้องกรวนในเด็กเล็กนะครับหรือบางคนก็เบื่ออาหารบางคนเนี่ยมีอาการหายใจลงไปเนี่ยมีลักษณะของอกบุ๋มเลยนะครับเนื่องจากมีอาการหลอดลมฝอยอักเสบทำให้มีปอดอักเสบได้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าบริเวณหน้าอกของเด็กเนี่ยเวลาหายใจเนี่ยมีอาการหอบเหนื่อยแล้วก็บุ๋มเข้าไปได้อย่างชัดเจนซึ่งสิ่งนี้เป็นลักษณะที่จำเพาะเลยสำหรับเชื้อไวรัส RSV และเป็นสิ่งที่เราซีเรียสกันนะครับการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส RSV เป็นไวรัสที่ปะปนอยู่ในการไอการจามของคนเราเนี่ยแหละครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ในน้ำลายน้ำมูกนะครับสารคัดหลั่งของร่างกายนะครับเมื่อมีการไอจามออกมาเนี่ยปลิวไปในอากาศเนี่ยสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ทางการหายใจเนี่ยพอคนข้างๆมีการสูดเอาละอองฝอยเข้าไปนะครับทางจมูกทางปากหรือทางเยื่อบุตาเหล่านี้นะครับก็สามารถทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของคนต่อไปได้นอกจากนี้นะครับเชื้อไวรัส RSV ยังสามารถตกค้างอยู่บนสิ่งของเฟอร์นิเจอร์หรือบนมือของคนเราได้นะครับโดยที่ถ้าไม่มีการทำความสะอาดเลยเนี่ยเชื้อมันสามารถคงอยู่ได้ถึง30นาทีเลยนะครับดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าเราเนี่ยควรจะต้องล้างมือกันบ่อยๆนะครับเวลาจะต้องสัมผัสเด็กเล็กหรือว่าต้องสัมผัสคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับเนื่องจากบนมือของเราเนี่ยอาจจะมีเชื้อไวรัสอยู่ได้เหมือนกันเลยผู้ติดเชื้อไวรัส RSV นะครับสามารถแพร่กระจายเชื้อได้นานถึง 3-8 วันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราควรจะมีข้อควรระวังนะครับในการไปสัมผัสหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วยเหล่านั้นนะครับเนื่องจากระยะเวลาในการแพร่เชื้อเนี่ยก็นานเป็นสัปดาห์ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยควรหลีกเลี่ยงหรือแยกเอาเด็กเล็กหรือผู้ป่วยคนสูงอายุออกจากคนป่วยนะครับนอกจากนะครับบางครั้งเนี่ยพาลูกไปโรงเรียนแล้วในห้องเรียนเนี่ยมีเด็กป่วยอยู่บางทีอาจจะต้องแจ้งให้ครูประจำชั้นทราบนะครับว่าจะต้องมีการให้เด็กป่วยนั้นพักอยู่ที่บ้านหรือแยกเด็กออกจากกันไม่งั้นก็จะทำให้เกิดการระบาดเป็นหมู่ได้นะครับวิธีสังเกตอาการว่าติดเชื้อไวรัส RSV นะครับโดยทั่วไปแล้วการติดเชื้อไวรัส RSV จะแสดงอาการไม่แตกต่างจากการติดเชื้อไวรัสอื่นๆเลยนะครับก็อย่างที่พี่หมอบอกนะครับมีอาการไข้ไอจามน้ำมูกไหลมีเสมหะเหมือนทั่วไปเลยนะครับแต่แพทย์จะสงสัยในรายที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนมีอาการรุนแรงมีอาการหอบเหนื่อยมีอาการหายใจแล้วอกบุ๋มนะครับหรือฟังเสียงปอดแล้วมีเสียงคลืดคลาดหรือมีเสียงวีดได้นะครับเหล่านี้จะสงสัยว่าอาจจะมีภาวะหลอดลมอักเสบได้นะครับซึ่งเป็นอาการเด่นของเชื้อไวรัส RSV เลยในกลุ่มนี้นะครับแพทย์ก็จะทำการส่งตรวจพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสวอปนะครับเป็นการสวอปออกจากโพรงจมูกนะครับไปตรวจดูว่ามีการติดเชื้อไหมนะครับซึ่งสามารถช่วยแยกโรคได้ในรายที่มีอาการไม่รุนแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำการสวอปโพรงจมูกนะครับเนื่องจากว่าการรักษาเนี่ยในรายที่อาการไม่รุนแรงก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากการรักษาเชื้อไข้หวัดโดยทั่วไปแต่อย่างไรนะครับบางรายที่มีการสงสัยว่าน่าจะมีการติดเชื้อลงไป
ที่ปอดหรือเปล่ามีปอดอักเสบหรือเปล่านะครับคุณหมอก็จะส่งไปตรวจเอ็กซเรย์นะครับเพื่อดูว่ามีภาวะการติดเชื้อที่ปอดมีความรุนแรงจำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาลไหมนะครับในกลุ่มที่มีอาการรุนแรงนะครับการรักษาก็คงจะไม่สามารถรักษาที่บ้านได้นะครับอาจจะต้องแอดมิดนอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการแล้วก็ได้ออกซิเจนได้การดูแลอย่างใกล้ชิดครับวิธีการรักษานะครับณปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจงต่อไข้หวัด RSV นะครับเนื่องจากอาการโดยทั่วไปก็ไม่ได้รุนแรงนะครับเป็นเพียงไข้ไอน้ำมูกเสมหะอะไรเหล่านี้นะครับดังนั้นผู้ป่วยเนี่ยสามารถได้รับการรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับประทานยาลดไข้ยาลดน้ำมูกยาแก้ไอยาลดเสมหะต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ถ้าอาการไม่รุนแรงเนี่ยคุณหมอก็จะให้กลับบ้านไปนอนสังเกตอาการดูที่บ้านได้นะครับนอกจากนี้ก็ควรจะต้องดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็รักษาร่างกายให้อบอุ่นนะครับเพื่อป้องกันภาวะการขาดน้ำนะครับทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มของเด็กเล็กหรือกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวหรือผู้สูงอายุนะครับมักจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดอาการรุนแรงได้ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อลงปอดมีหลอดลมฝอยอักเสบนะครับกลุ่มเหล่านี้เนี่ยถ้าอาการรุนแรงจริงๆเนี่ยคุณหมอก็จะให้นอนโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่าการนอนโรงพยาบาลเราสามารถให้ออกซิเจนได้นะครับในรายที่มีอาการหอบเหนื่อยสามารถพ่นยาได้ด้วยนะครับเป็นการพ่นยาเพื่อช่วยขยายหลอดลมนะครับนอกจากนี้ยังสามารถให้น้ำเกลือเพื่อช่วยรักษาภาวะการขาดน้ำได้ด้วยครับสุดท้ายนี้นะครับวิธีการป้องกันเชื้อ RSV จะสามารถทำได้อย่างไรนะครับณปัจจุบันนี้ยังไม่มีวัคซีนที่จำเพาะเจาะจงในการป้องกันเชื้อไวรัส RSV นะครับแต่การป้องกันเราสามารถทำได้อย่างง่ายๆเลยครับก็คือการรักษาสุขอนามัยของร่างกายเรานะครับไม่ว่า1จะเป็นการล้างมือบ่อยๆนะครับเนื่องจากอย่างที่เราทราบเชื้อไวรัสสามารถจะมีชีวิตอยู่บนผิวหนังหรือว่าบนสิ่งของรอบตัวเราได้30นาทีถ้าหากไม่มีการทำความสะอาดนะครับดังนั้นเราควรจะต้องล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่นะครับแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการไปอยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยนะครับถ้าเกิดรู้ว่าใครป่วยเราก็พยายามแยกตัวเองออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยควรพยายามหลีกเลี่ยงการที่จะเดินทางไปในสถานที่ที่มีผู้คนมากมายมีความแออัดโดยเฉพาะไม่พาเด็กเล็กไปด้วยนะครับเนื่องจากน้องๆเขามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะมีอาการป่วยอยู่เนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะไปสูบบุหรี่นะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ดีต่อหลอดลมของเราอยู่แล้วอาจจะทำให้อาการของเราเนี่ยรุนแรงมากขึ้นได้นะครับหากใครสงสัยว่าตัวเองอาจจะมีการติดเชื้อไข้หวัดแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็น RSV หรือเป็นอย่างอื่นหรือเปล่านะครับควรจะแยกตัวเองไว้นะครับพักผ่อนอยู่บ้านจะดีกว่าเพื่อลดโอกาสที่เราจะไปติดเชื้อให้กับผู้อื่นนะครับครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องของไข้ RSV นะครับสำหรับ EP นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่หมอด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็แต่งตัวห่มผ้าก่อนนอนให้อุ่นๆนะครับจะได้ไม่เป็นไข้หวัดกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย